การได้พบสายลุงเป็นเรื่องเตือนใจให้เราได้ระลึกถึงความหวังความสดใสในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากเป็นเครื่องมือที่เตือนใจให้เราก้าวหน้าการเดินทางก้าวผ่านช่วงเวลาที่แสนยากลำบากและเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่เป็นสิ่งที่เราต้องประสบเจอทุกคนความแข็งแกร่งการเติบโตอย่างมั่นคงสายลุงเปรียบเทียบเหมือนชีวิตของเราและให้พลังในการเกิดใหม่พายุกำลังจะมาเมฆกำลังตั้งเขาพระอาทิตย์ไม่สามารถส่องแสงอาจจะเกิดจากหมอกควันหรือว่าเป็นเมฆกันแน่เมื่อพายุกำลังจะมาถึงฝนฟ้าคะนองกำลังจะเริ่มมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความเงียบสงบงันความมืดมนมันไม่ใช่เพียงแค่ฝนที่กำลังจะตกแต่มันยังมีความกลัวความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นภายในใจและเมื่อสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นเราจะต้องรีบวิ่งไปเก็บเสื้อผ้าที่เรากำลังตากไว้แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังทำไม่ใช่ครับทุกคน เอาใหม่ครับเมื่อพายุมาถึงและฝนฟ้าคะนองกำลังเริ่มตั้งเขามืดทะมึนอย่างน่ากลัวทำให้เรารู้สึกถึงความเงียบสงบท่ามกลางความมืดมนมันไม่ใช่แค่สายฝนที่กำลังตกลงมาแต่มันยังมีความกลัวความไม่แน่นอนเกิดขึ้นภายในใจของเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวกสบายและมีความท้าทายแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นเราต้องรับรู้ทุกพายุมีความหวังที่มันเกิดขึ้นเป็นความหวังที่กำลังรอคอยอยู่ตรงนั้นในความมืดของพายุมีความหวังซ่อนอยู่เหมือนกับความกังวลของความกลัวความกังวลเหล่านั้นความกลัวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่มันสะเทือนใจของเราอาจจะกลัวว่ามันไม่มีทางออกหรือสิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ดีเพียงพอแต่เมื่อเราก้าวออกมาต่อสู้กับพายุในใจของเราได้นั้นเราก็จะพบแสงสว่างของความหวังที่รอเราอยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกันกับสายลุงที่ปรากฏหลังพายุสิ่งที่ผมพยายามที่จะสอนที่ผมพยายามที่จะแชร์แบ่งปันให้กับพวกเราทุกๆคนทุกๆพอดแคสต์ให้เราได้เรียนรู้มองพลังฝึกฝนตัวเองที่จะมองในด้านบวกอยู่เสมอพายุที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้เติบโตเรามีโอกาสที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งในแง่มุมต่างๆของชีวิตของเราและเมื่อเราสามารถรับมือกับความท้าทายและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เราจะพบว่าสายรุ้งกำลังรอคอยอยู่ด้านหลังของพายุนั้นมันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังความสดใสพร้อมที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวไปข้างหน้าต่อไปในชีวิตของเราในวันที่หลังพายุผ่านพ้นไปทุกคนครับเวลาที่คุณมองเห็นสายรุ้งหลังพายุหลังฝนตกสายรุ้งทุกสีแสดงให้เห็นถึงความหวังความสดใสในช่วงเวลาที่คุณผ่านความมืดมนของชีวิตคุณเคยสังเกตสายรุ้งเปรียบเสมือนการมองเห็นแสงสว่างที่มันปรากฏหลังฝนตกทุกคนครับมันคือสัญลักษณ์ของความหวังที่รอคอยให้เราเข้าใจนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปและแสงสว่างจะกลับมาอีกครั้งทุกคนครับสายรุ้งที่เรามองเห็นมันคือกระบวนการที่เชื่อมโยงตัวเราเข้ากับจักรวาลและชีวิตเราต้องผ่านมาตราส่วนของความยากลำบากและก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นสุดท้ายครับทุกคนเราจะพบการเติบโตเราจะพบการเรียนรู้
จากประสบการณ์เหล่านั้นคุณพร้อมที่จะไขความหมายลับทางจิตวิญญาณของสายลุงหรือไม่และต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ11ความหมายถอดรหัสสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติสายลุงสายลุงหรือว่าลุงกินน้ำเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณอันทรงพลังเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความสามัคคีที่อยู่กันอย่างกลมกลืนสายลุงที่กลมกลืนกันด้วย7สีและสัญลักษณ์ที่1ครับเป็นสัญลักษณ์ของสายลุงนะครับนั่นก็คือความเป็นหนึ่งเดียวเป็นสัญลักษณ์ของพลังทั้งสีทั้ง7ลุงกินน้ำนะครับเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณอันทรงพลังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณกำลังดิ้นรนกับความไม่ลงรอยความขัดแย้งความไม่สมดุลในชีวิตเมื่อคุณกำลังขับรถผ่านเมื่อคุณมองผ่านหน้าบ้านหลังบ้านของคุณเมื่อคุณกำลังเดินทางคุณมองเห็นสายลุงหรือเห็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณมายังตัวคุณเมื่อคุณเห็นลุงกินน้ำนะครับข้อที่2ครับประการที่2เมื่อคุณเห็นลุงกินน้ำหรือว่าสายลุงนะครับเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของการมีคู่ของชีวิตเมื่อลุงกินน้ำโผล่ขึ้นมาแสงอาทิตย์กระทบสาดกับสายฝนทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจเชิงสัญลักษณ์ว่าแสงสว่างและความมืดมีความจำเป็นต่อความก้าวหน้าและเติบโตมันคือวัฏจักรมันคือฤดูกาลสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ตามธรรมชาติของเราสิ่งนี้เป็นคู่มือในชีวิตของเราเป็นยาเม็ดที่เรายากที่เราจะกลืนมันลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความท้าทายที่ดูเหมือนว่ามันไม่ยอมจบสิ้นสักทีความเป็นคู่ชีวิตของคุณเป็นเหมือนกับยาเม็ดที่มันยากจะกลืนลงไปทุกคนครับเมื่อคุณเห็นสายลุงมันคือพลังคู่ของชีวิต3ครับสัญลักษณ์ของสายลุงเป็นเรื่องของความหวังและการต่ออายุของคุณสายลุงทั้งหมดนะครับมันเกี่ยวข้องกับความหวังเป็นเครื่องเตือนใจเรานะครับท่ามกลางพายุพระอาทิตย์มันจะสาดส่องอีกครั้งมันคือการเติบโตมันคือการเกิดขึ้นมันคือการเกิดใหม่มันคือการเปลี่ยนแปลงยิ่งคุณมองเห็นสายลุงที่มันเป็นดับเบิลหมายถึงว่าเป็นสายลุงที่มันคู่กันข้อความนี้เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงคุณเป็น2เท่าถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางช่วงเวลาที่มันยากที่มันยากลำบากและมันเกิดขึ้นและอีกมุมหนึ่งของที่คุณได้ก้าวผ่าน4ครับสัญญาณที่บ่งบอกนะครับจักรวาลกำลังสื่อสารอะไรกับคุณนะครับเมื่อคุณเห็นสายลุงเป็นสัญญาณของการแสดงความสำเร็จหากคุณกำลังแสดงออกถึงเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดครับการเห็นสายลุงอาจเป็นข้อความที่ทรงพลังอย่างยิ่งจากจักรวาลการกล่าวว่าความปรารถนาคุณกำลังจะมาหาตัวคุณกำลังจะเกิดขึ้นและมันกำลังจะสำเร็จลุงเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงสิ่งที่มันเป็นแนวเดียวกันกับพลังงานด้านบวกจากจักรวาลเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีนั่นคือการแสดงถึงความสำเร็จผมยกตัวอย่างให้พวกเราฟังก็ได้ครับสมมติว่าคุณได้ฝึกฝนเกี่ยวเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดและจินตนาการถึงงานในฝันอาชีพในฝันของคุณสิ่งที่คุณปรารถนา5ครับสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าเมื่อคุณเห็นสายลุงเมื่อคุณเห็นลุงกินน้ำนะครับเป็นข้อความจากจักรวาลกำลังส่งสัญญาณไปยังตัวคุณว่าคุณเป็นหุ้นส่วนกับจักรวาลสายลุงที่มีส่วนโค้งนะครับขนานกันและมีสีสันสดใสเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความรักและการเป็นหุ้นส่วนของตัวคุณกับจักรวาลสายลุงหรือว่าลุงกินน้ำครับเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอยู่ในเรื่องราวของความกลมกลืนความเป็นพลังหนึ่งเดียวปรากฏอยู่ในลุงกินน้
สามารถอุปมาอุปไมยและความสมดุลของชีวิตของคุณต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันและเคารพซึ่งกันและกันและเป็นหุ้นส่วนที่ดีและนำพาเราไปสู่ความสมหวังลำดับสีครับที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นลุงทุติยภูมิบ่งบอกถึงการเสริมการมีความสัมพันธ์นำเอาคุณสมบัติจุดแข็งจุดด้อยที่คุณต้องพัฒนาเพื่อสร้างความสมบูรณ์และสวยงาม6ครับเมื่อคุณมองเห็นสายลุงนะครับเป็นสิ่งเตือนใจถึงทุกสรรพสิ่งนะครับมีการเชื่อมโยงเข้าหากันทุกเส้นสายลุงนะครับมันมีส่วนโค้งเป็นคู่และสเปกตรัมของสีทั้ง7ทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังเป็นข้อความที่เชื่อมโยงระหว่างสรรพสิ่งเป็นการจัดเรียงระดับแสงอันน่าทึ่งเราจะเห็นนะครับว่านี่คือการเกิดขึ้นเป็นการเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีการเชื่อมโยงเป็นสายใยแห่งความสัมพันธ์อันซับซ้อนเช่นเดียวกันกับฝนและแสงแดดทำงานประสานกันเพื่อสร้างปรากฏการณ์สายลุงเกิดขึ้นองค์รวมองค์ประกอบทั้งหมดในโลกของเราล้วนเชื่อมโยงกันและพึ่งพาซึ่งกันและกันซึ่งมีส่วนทำให้เกิดอะไรครับสิ่งต่างๆที่มันเป็นความซับซ้อนของชีวิตการกำเนิดขึ้นมันคือการปรากฏทั้งหมดเป็นการเชื่อมโยงกันและมีการอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นล้วนมีสาเหตุทุกอย่างล้วนมีเงื่อนไข7ครับสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่าเมื่อคุณมองเห็นสายลุงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและสัญลักษณ์ของลุงยินนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของการเปลี่ยนแปลงมากๆแสดงถึงการเดินทางของการเปลี่ยนแปลงที่มันครอบคลุมการเติบโตการตระหนักรู้ในตนเองและการเข้าใจส่วนโค้งที่มันเป็นวงสีนะครับสะท้อนถึงความหักเหของแสงของดวงอาทิตย์ห่อหุ้มด้วยกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องท้าทายและประสบการณ์ของการหักเหของแสงครับมันคือการความเป็นอยู่ของตัวเรานำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในการรับรู้โดยการตระหนักรู้ในตัวคนในบริบทของทางจิตวิญญาณหลายๆประการครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มักหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่งเป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดหรือขอบเขตของหน้านี้ลุงคู่นะครับที่ผมพูดไปแล้วลุงทุติยภูมิปฐมภูมินะครับสามารถมองเห็นและสิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เราเข้าใจเป็นการเปลี่ยนแปลง8ครับเมื่อคุณมองเห็นสายลุงอันสวยงามบนท้องฟ้าเป็นเครื่องเตือนใจให้เราคิดในด้านบวกครับพลังบวกเตือนใจให้เราว่ามันมีสิ่งที่คุณต้องรักษาทัศนคติพลังบวกของคุณต่อชีวิตของคุณส่วนสีสันที่มันสว่างสวยโผล่มาท่ามกลางฉากหลังของพายุแสดงให้เห็นถึงสีที่มันเกิดขึ้นกระตุ้นให้เราค้นพบความหวังและแง่บวกในชีวิตของเราในช่วงเวลาความท้าทายดังนั้นนะครับท้องฟ้าสามารถส่งสัญญาณจักรวาลส่งสัญลักษณ์เหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณมันจะให้คุณเห็นถึงความสุขความเศร้าชัยชนะการทดลองแสงสว่างความมืดเช่นเดียวกันกับสายลุงที่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณมองเห็นสายลุงมันคือปฐมฤกษ์แห่งชีวิตของคุณ9ครับทันทีที่คุณมองเห็นสายลุงกินน้ำนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องทางจิตวิญญาณคุณสามารถมองเห็นและการรับประกันเลยนะครับว่านี่เป็นการรับประกันจากสวรรค์ว่าความวุ่นวายได้ผ่านไปแล้วและความสงบกำลังกลับคืนมาให้คุณรู้สึกถึงความสบายใจความปลอดภัยอย่างลึกซึ้งส่งเสริมสร้างความไว้วางใจกับพลังที่สูงกว่าที่คุณมองออกไปทุกคนครับสายลุงที่มันเป็นส่วนโค้งและจุดศูนย์กลางของรัศมีของลุงคู่นั้นนะครับมันมีสีสันที่สวยสดใสงดงามทำหน้าที่เป็นเกาะกำบังบนท้องฟ้าเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการปกป้องความปลอดภัยทันทีที่คุณมองเห็นสิ่งนี้บอกได้ว่านะครับว่าคุณกำลังได้รับการปกป้องด้วยพลัง10ครับทันทีที่สายลุงยินน้ำปรากฏขึ้นต่อ
ชีวิตของคุณหรือสายตาของคุณครับเป็นสัญลักษณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ส่วนโค้งที่เปล่งประกายบนท้องฟ้านะครับทำให้สีสันดูสดสวยงดงามเป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนของความอุดมสมบูรณ์และคุณจะเห็นถึงความสามารถของลูกธรรมชาติที่มันถูกสร้างขึ้นปรากฏการณ์เหล่านี้ครับเป็นความสวยงามและซับซ้อนไม่เพียงแค่เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นครับแต่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเมื่อคุณเห็นสายลุงที่มันเป็นดับเบิลนะครับเป็นสายลุงคู่กันยิ่งมีสองพลังครับมันแสดงออกถึงสถานะปัจจุบันของคุณและแสดงออกถึงความร่ำรวยที่คุณมีอยู่ในชีวิตของคุณและเมื่อคุณเห็นลุงที่สองนะครับมันกว้างกว่าและกว้างกว่าและแสดงถึงศักยภาพในการสร้างความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเป็นเครื่องเตือนใจมีที่ว่างสำหรับเราอย่างแน่นอนในการเติบโตและจะมีพรที่ยิ่งใหญ่อีกมากมายกำลังรอคอยคุณอยู่ความอุดมสมบูรณ์ครับเป็นสัญลักษณ์ของสายลุงเป็นเรื่องราวของลุงกินน้ำที่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ความมั่งคั่งเท่านั้นครับแต่มันครอบคลุมทุกด้านของชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความรักสุขภาพความคิดที่สร้างสรรค์ไอเดียอันบันเจิดของเราและการเติบโตก้าวหน้าส่วนบุคคลของเราทุกสีในส่วนโค้งของสายลุงครับสะท้อนทุกแง่มุมต่างๆในชีวิตของคุณจงวาดภาพความอุดมสมบูรณ์ที่มันครอบคลุมกับ7สีเหล่านั้นในชีวิตของคุณทุกครั้งที่คุณเห็นสายลุงไม่ว่าจะเป็นลุงวงเดียวหรือดับเบิลลุงที่มันมี2วงติดกันนะครับจงยืนหยัดด้วยพลังแห่งความน่าทึ่งของข้อความอันชัดเจนถึงความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลทรงถึงตัวคุณทุกคนครับจงชื่นชมในความมั่งคั่งที่มีอยู่ในชีวิตของคุณและความอุดมสมบูรณ์ที่มันมากขึ้นที่ขอบฟ้าเปิดใจและเอาความคิดเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเราและจักรวาลเตรียมบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าให้กับคุณ11ครับสุดท้ายเลยนะครับเป็นความลับแห่งท้องฟ้าความหมายของสัญลักษณ์ของสายลมเมื่อสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณมันคือการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่ปรากฏการณ์สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครับเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆจากจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงชีวิตใหม่สายลุงนะครับเป็นการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นมาอย่างชัดเจนปรากฏบนท้องฟ้าหลังจากพายุมันผ่านพ้นไปแสดงให้เห็นถึงเวลาแห่งอดีตของคุณนะครับคุณต้องทิ้งมันไปหลังจากนั้นเริ่มต้นใหม่อีกครั้งพิจารณาครับหลงกินน้ำเป็นภาพสะท้อนของอดีตหรือสถานะปัจจุบันของคุณหลงกินน้ำครับเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังมีการเคลื่อนตัวออกจากอดีตและมุ่งหน้าไปสู่การเริ่มต้นใหม่ด้วยความหวังครับเปลี่ยนจากสีเก่าไปสู่สีใหม่เป็นสัญญาณการเริ่มต้นใหม่สะท้อนด้วยสายลุงมันไม่ใช่เพียงแค่เป็นการเริ่มต้นใหม่เท่านั้นครับแต่มันเป็นกระบวนการเป็นเรื่องราวของการเติบโตการพัฒนาการวิวัฒนาการการเดินทางจากสายลุงอีกวงหนึ่งไปสู่อีกวงหนึ่งอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งจากส่วนโค้งมุมหนึ่งไปอีกมุมโค้งหนึ่งมันคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่คุณถูกกำหนดไว้แล้วเมื่อสายลุงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจงยอมรับมันในฐานะที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่คุณเป็นผู้นำแห่งการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณจงยืนหยัดจงยืนยันจงยอมรับการที่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตของคุณเป็นเส้นทางไปสู่การค้นพบตัวตนของตัวคุณเองฉะนั้นนี่คือการเติมเต็มเป็นคำเชื้อเชิญจากจักรวาลให้คุณเริ่มต้นใหม่มุ่งความสนใจของคุณไปในเรื่องราวสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่มันคือการก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่แห่งการเริ่มต้นในชีวิตของคุณและคุณเองก็จะเริ่มมีพลังมีแนวโน้มในการใช้ชีวิตใหม่และนี่เป็นข้อความเป็นสัญลักษณ์จากท้องฟ้าสายลุ้งที่มันเกิดขึ้นส่งสัญญาณเหล่านี้มายังชีวิตของเรา
เมื่อคุณมองเห็นสายลุงนับแต่นี้เป็นต้นไปบนท้องฟ้านะครับให้ความสำคัญอย่างมากซึ่งถูกมองว่ามันคือสิ่งที่บอกเหตุมันเป็นสะพานอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นการเชื่อมโยงตัวเรากับอาณาจักรต่างๆมีความสัมพันธ์กันเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างโลกใต้ดินกับโลกอาณาจักรแห่งเทพเจ้าและวิญญาณที่อยู่สูงกว่าเรามันคือเส้นทางกายภาพที่คุณกำลังก้าวไปทุกคนครับขณะที่คุณกำลังมองเห็นลุงสายลุงเรานะครับมันคือการเดินทางและเป็นการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณครับที่ถูกกำหนดไว้ที่สมประตูคู่นี้ครับเป็นสัญลักษณ์7 สีสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงต่อตัวคุณกับโลกแห่งจิตวิญญาณมันกำลังเชิญชวนคุณครับให้รับทราบถึงอิทธิพลของโลกอื่นในชีวิตที่สูงกว่าเมื่อคุณกำลังมองขึ้นไปยังท้องฟ้าคุณกำลังพบข้อความลับจากสวรรค์เป็นมากกว่าสิ่งที่คุณปรากฏครับมันคือรหัสลับแห่งสีสันของคุณครับ7 สีของสายลุงครับเปรียบเสมือนรหัสลับที่จักรวาลใช้สื่อสารกับตัวเราครับแต่ละสีนะครับมีความหมายแฝงบอกเล่าเรื่องราวพลังงานที่แตกต่างกันสีแดงหมายถึงพลังแห่งความรักความหลงใหล passion สีส้มนะครับหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ความสุขและความมีชีวิตชีวาสีเหลืองครับหมายถึงสติปัญญาความรู้แจ้งความมั่งคั่งสีเขียวครับหมายถึงการเติบโตการรักษาความอุดมสมบูรณ์นั่นเองสีเขียวครับสีฟ้าครับมันคือสีของสันติภาพความสงบความไว้วางใจสีครามหมายถึงอะไรล่ะหมายถึงปัญญาญาณหมายถึงศรัทธาหมายถึงความเร้นลับสีม่วงล่ะคืออะไรสีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณหมายถึงพลังอำนาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและก่อนที่ผมจะจบพอดแคสต์นี้นะครับผมจะให้เคล็ดลับอะไรบางอย่างให้กับพวกเรานะครับในการที่คุณจะเข้าใจข้อความลับของสวรรค์หรือจักรวาลกำลังสื่อสารถึงคุณครับทันทีที่คุณมองเห็นลุงกินน้ำหรือสายลุงครับลองสังเกตสีสันสีใดนะครับสีไหนนะครับที่โดดเด่นที่คุณมองเห็นชัดเจนมากที่สุดครับจงรู้สึกขอบคุณสีไหนที่โดดเด่นที่คุณมองเห็นครับสีไหนที่ดึงดูดสายตาของคุณครับจงขอบคุณเพราะสีนั้นคือข้อความที่จักรวาลกำลังจะสื่อและกำลังจะบอกคุณยกตัวอย่างเช่นนะครับหากคุณกำลังมองเห็นว่าเฮ้ยสีแดงมันเด่นชัดมากเลยหมายความว่าจักรวาลกำลังส่งพลังแห่งความรักและความปรารถนาให้กับตัวคุณแต่ถ้าคุณมองเห็นสีเหลืองเฮ้ยมันเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าจักรวาลกำลังบอกให้คุณใช้สติปัญญาของคุณและพัฒนาความรู้ของคุณและมุ่งไปสู่ความมั่งคั่งและถ้าอีกคนนึงครับมองเห็นสีเขียวเฮ้ยมันเด่นชัดมากเลยในสิ่งที่เขามองเห็นครับมันหมายความว่าจักรวาลกำลังส่งพลังแห่งการรักษาพลังแห่งการเติบโตพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิตของคุณทุกคนครับจงเปิดใจรับฟังจงฟังเสียงกระซิบจากจักรวาลสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นตัวแทนเป็นการเชื่อมต่อกับพลังที่สูงกว่ามายังตัวคุณจงเปิดประตูของคุณสู่โลกแห่งพลังเข้าสู่ความมหัศจรรย์ของชีวิตและความลับของจักรวาลจงค้นพบข้อความลับจากจักรวาลที่มันกำลังรอให้คุณไขรหัสเข้าไปสู่ประตูแห่งอัศจรรย์แล้วคุณจะพบคำตอบแล้วคุณจะพบความหมายและคุณจะพบเส้นทางของชีวิตและนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของสายลุงที่เป็นข้อความลับจงค้นหาและไขรหัสลับส่วนตัวของคุณกับจักรวาลขอให้ทุกคนโชคดีรู้จักคำว่าความหวังความงดงามดังในฝันจงก้าวต่อไปด้วยความหวังและด้วยศรัทธาชีวิตจะดีดังสายลุงที่มันงดงามเป็นความหมายความลับลึกแห่งจิตวิญญาณกับโลกแห่งวิญญาณผ่านการมองเห็นสายลุงเป็นประสบการณ์ที่เชื่อมโยงของสายลุงชี้เห็นถึงความสวยงามของชีวิตบนโลกนี้และขอให้ทุกคนเติบโตในจิตวิญญาณและตื่นตัวในมิติแห่งความลับลึกของจักรวาลและเป็นความจริงโดยช่อง Motivity Thailand